พี่เศร้าฟูมีเรื่องผีจะมาเล่าให้ฟังแล้วพี่เศร้าอย่ามาดูถูกเปอร์เซ็นต์ของฟูนะสวัสดีฮะเสียงผมอาจจะเค้นะฮะแต่ว่าจิตใจของผมน่ะไม่เค้เลยนะฮะเปล่านี่ฉันไม่ได้ซึนเลยซะหน่อยเออใช่ฉันซึนเดเรแล้วกันเอ้ย